ครับร้านลาโลไทยแลนด์นะครับวันนี้จะมาทดลองสินค้าส่งคุณมี2 ท่านนะครับโอนเข้ามาได้แล้วก็มีรอโอนอีกหลายท่านคงจะไม่ได้ทำคลิปให้นะเพราะว่าวันนี้เรามีส่งเยอะปิดหยุดยาวครับสินค้าที่เราจัดส่งท่านใดมีทั้ง4ทั้งส่งจะรับไปขายก็มีได้ครับมีราคาส่งให้นี่ทดลอง M92 FS ก่อนนะครับเป็นค่ายกันเฮฟเว่นของไต้หวันนะครับลูกค้าสั่งเข้ามาลูกค้าสามารถไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ได้ที่ลองเสร็จปุ๊บแล้วก็แพ็คเตรียมส่งพรุ่งนี้เลยนะครับมี2 ท่านมีเก็บปลายทาง1 ท่านปลายทางลูกค้าก็ยอมจ่ายส่วนต่างปลายทางคือว่าทางเคอรี่เขาจะบวกเปอร์เซ็นต์ค่าเก็บปลายทาง100 ละ 3 บาทส่วนต่างตรงนั้นถ้าโอนมาอย่างท่านเนี้ยก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลยแต่ท่านใดที่จะให้เก็บปลายทางก็ต้องจ่ายส่วนต่างให้ทางร้านเนาะโอนตังค์ให้ทางร้านก่อน250 บาทถ้าลูกค้าไม่รับสินค้าตีคืนมาผมก็ไม่ต้องเสียค่าส่งฟรีก็ลองยิงให้1 แม็กนะครับนะครับมาดูครับใช้งานได้ปกติเนาะเดี๋ยวแถมแก๊สเข้าไปด้วยปึ๊บแม่โยนที่ซีนมาเดี๋ยวห่อกันกระแทกแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะอีกท่านนึงที่ปลายทางมีสั่งแก๊ส1 ดอกลูกก็17นะครับก็17ของไต้หวันเป็นค่าย WE ตัวนี้สวยครับทนทานก็ลองยิง1 แม็กเหมือนกันเนาะทดสอบว่าใช้ได้ไหมเผื่อเขาขันพวกแมกกาซีนไม่แน่นจะได้ขันให้ลูกค้าไปเลยเพราะค่าจากโรงงานมาบางทีเนี่ยมันจะมีตัวปรับแก๊สบางทีเขาขันไม่แน่นอย่างเงี้ยตัวเนี้ยแก๊สมันก็จะรั่วเราจะขันให้เราทดลองก่อนว่ามันใช้ได้ไหมตัวนี้ความแรงที่ผมทดลองยิงใช้ลูก0.25 ยิงนะประมาณ330เดี๋ยววันหลังจะเอาลูก0.20 ไปทดลองยิงเนาะแล้วก็จะยิงลูกแก้วลูกเหล็กด้วยปกตินะครับพร้อมยิงนะครับใช้งานได้ปกติครับท่านได้สนใจเข้าไปดูที่ลิงก์เว็บไซต์ของเราไว้ครับเราจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ท่านใดสนใจเข้าไปเลือกสินค้าที่ลิงก์เว็บไซต์ได้ยังไงก็ฝากกดติดตามร้านเราด้วยนะครับสวัสดีครับ You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us.